วันนี้เราจะทำโฮมเมดพิซซ่ากันนะครับโฮมเมดพิซซ่าทำง่ายๆมีเคล็ดลับอยู่ที่การทำแป้งพิซซ่าเองจริงๆแล้วแป้งพิซซ่าทำได้ง่ายๆนะครับเริ่มต้นด้วยการใช้น้ำอุ่นเนี่ยก็ประมาณ 37-40 องศาทำของอบเนี่ยเราต้องตวงเลยถ้าไม่เป๊ะเนี่ยอาจจะผิดพลาดได้นะครับน้ำตาล7 กรัมใช้ยีสต์อีก7 กรัมน้ำอุ่นกับน้ำตาลจะเป็นตัวปลุกยีสต์ให้ตื่นน้ำตาลจะเป็นตัวอาหารให้ยีสต์กินพอยีสต์กินปุ๊บยีสต์ก็จะตดออกมาเป็นฟองนะครับพักไว้ก่อนเตรียมแป้งเราจะใช้แป้งขนมปัง400 กรัมแป้งสโมลิน่าเนี่ยจะเป็นแป้งลักษณะหยาบๆนะครับใช้มากในพวกอาหารอิตาเลียนใช้ประมาณ100 กรัมแล้วก็จะมีเกลือเราใช้เกลือ7 กรัมใช้มือผสมคนให้เข้ากันเลยนะครับเราจะทำแป้งของเราให้เป็นรูตรงกลางใช้น้ำมันมะกอกประมาณ1 ช้อนโต๊ะนะครับนี่ยีสต์ของเราเริ่มทำงานแล้วเริ่มเห็นฟองเราก็จะเทยีสต์ของเราไปตรงกลางใช้ซ่อมนะครับค่อยๆกวนจากข้างในผสมแป้งให้เข้ากับของเหลวเมื่อแป้งผสมกับของเหลวไปเรื่อยๆมันจะเริ่มเหนียวขึ้นเรื่อยๆเมื่อถึงจุดที่ซ่อมเราเนี่ยไม่ไหวแล้วเราก็จะเริ่มเอามือลงเลยปุ๊บก็เริ่มเอามือช่วยเขานวดให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันเมื่อส่วนผสมเนี่ยเรารวมตัวกันเป็นก้อนแล้วใช่ไหมครับขั้นต่อไปคือเราจะนวดแป้งกันสวยโรยแป้งขนมปังไปเขาจะได้ไม่ติดโต๊ะนะครับปุ๊บเราก็จะนวดเขาตอนแรกๆก็จะเหนียวติดมือหน่อยนะครับถ้ายังรู้สึกว่าแป้งติดมืออยู่อย่างเงี้ยนะครับก็ให้เพิ่มแป้งหน่อยโรยแป้งบางๆพอไม่งั้นอัตราส่วนของแป้งพิซซ่าเรามันจะเปลี่ยนไปเมื่อเราได้ก้อนพิซซ่าของเราที่นวดแล้วประมาณสัก 8-10 นาทีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาแป้งของเราไปพักไว้ประมาณสัก1 ชั่วโมงนะครับการพักเนี่ยจะทำให้ยีสต์ของเราเนี่ยทำงานวิธีการพักก็คือว่าเราจะใส่ภาชนะไว้โรยแป้งก้นภาชนะเล็กน้อยเพื่อไม่ให้แป้งเราติดก้นนะครับแล้วก็โรยที่ผิวด้วยเสร็จปุ๊บเราต้องคลุมพิซซ่าโดของเราด้วยผ้าชุบน้ำหมาดนะครับผ้าชุบน้ำหมาดเนี่ยจะช่วยรักษาความชุ่มชื้นสถานที่พักต้องพักในที่อุ่นๆหรืออุณหภูมิห้องก็ได้โอเคครับต่อไปเนี่ยเป็นขั้นตอนความสนุกของพิซซ่าละที่เราจะสามารถที่จะเลือกท็อปปิ้งตามใจชอบจะใส่มากใส่น้อยตามสนุกเลยที่ขาดไม่ได้เลยคือซอสมะเขือเทศสำเร็จรูปนะครับซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับมอสซาเรลล่าชีสนะครับเรามีไส้กรอกมีแฮมเห็ดหอมใหญ่พริกหวานแล้วที่สำคัญคือเรามีมะกอกดำด้วยผมชอบมะกอกดำกินแล้วอร่อยดีใส่ให้เต็มที่เลยเอาให้แบบโฮมเมดสุดๆให้คนกินแล้วแบบต้องติดใจเพราะว่าหน้าท็อปปิ้งเราเยอะมากๆเราจะมีตัวช่วยก็คือถาดหินตัวนี้เองถาดหินตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวช่วยกระจายความร้อนจากก้นของแป้งพิซซ่านะครับทำให้แป้งพิซซ่าของเรากรอบอุ่นในเตาอบก่อนประมาณสัก 15-20 นาทีตั้งความร้อนที่ 220-250 องศาได้เลยถ้าไม่มีถาดหินทำยังไงนะครับก็ไปหาซื้อถาดที่เป็นรูอยู่ตรงก้นนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันตอนนี้แป้งของเราก็ฟูขึ้นมาเป็น2 เท่าแล้วนะครับอันนี้คือการไล่ฟองอากาศเม็ดใหญ่ๆออกไปนะครับเราจะได้แป้งที่มีแต่อากาศละเอียดปุ๊บเสร็จปุ๊บเราก็จะนวดเขาอีกทีสูตรนี้นะครับเราใช้แป้งครึ่งกิโลสามารถแบ่งเป็นแป้ง4 ก้อนเล็กๆเพื่อที่จะทำพิซซ่าได้4 ถาดขั้นต้นก็ต้องโรยสโมลิน่าให้ทั่วนะครับแป้งสโมลิน่าเนี่ย
จะช่วยให้ความกรุบกรอบแล้วก็ทำให้แป้งไม่ติดด้วย วิธีการคลึงก็คือว่าเราจะคลึงกดข้างในแล้วก็เบาออกข้างนอก เพื่อที่ว่าจะรักษาให้อากาศข้างในแป้งพิซซ่าเราเวลาเราไปอบมันจะได้ขึ้นฟูเนี่ยกลับไปกลับมา นี่วิธีการนี้มันเป็นวิธีการให้แรงเหวี่ยงช่วยทำให้พิซซ่าเราเนี่ยยืดออกเสน่ห์ของโฮมเมดก็คือว่าเราไม่สามารถรีดแป้งออกมาให้เป็นวงกลมได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เป็นฟรีสไตล์รูปทรงฟรีสไตล์แต่เน้นท็อปปิ้งเยอะๆชอบขนาดของมันแล้วเราก็มาเตรียมถาดอบนะครับเราใช้แป้งสโมลิน่าโรยเพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่ติดแล้วก็เอาแป้งพิซซ่าวางลงไปเลยใช้ซอสมะเขือเทศพิซซ่านะครับทาลงไปเลยทาให้พอดีอย่าหนามากไม่งั้นพิซซ่าเราจะแฉะแล้วแป้งเราจะไม่กรอบนะครับมอสซาเรลล่านี่มันเป็นตัวที่ให้รสเค็มอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใส่เกลือเพิ่มเอาจัดหนักกันเหลือเกินแล้วก็เอาเข้าเตาอบร้อนๆเลยเรามาหั่นกันเลยนะครับฉลองปีใหม่กับโฮมเมดพิซซ่าผมทำได้คุณก็ทำได้คุกอิท yourself นะครับแล้วกินแล้ว